เป็นช่วงเวลาที่เรานึกถึงอดีตนะครับในอดีตที่เราทำตัวแบบทะเลถลายไปตามยุคตามสมัยตามอายุเนาะมันก็เก็บความรู้สึกนั้นมาเราก็อยากจะให้น้องๆรู้ว่าการเมาการเป็นนักเลงการเป็นคนเจ้าชู้มันไม่ดีนะครับมันไม่ดีกับตัวเองไม่ดีกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับมันก็เลยออกแบบเป็นอย่างนี้เจ้าชู้บทเป็นแต่จริงๆแล้วเจ้าชู้บทเป็นนี่มันเป็นอารมณ์ของแบบจิ๊กโก้ที่แบบปากหมาน่ะที่นั่งประมาณอยู่สามแยกปากหมาแล้วก็แซวสาวอะไรเงี้ยมันไม่ได้อะไรมากมายแต่ถ้าเมาเหมือนหมานี่เป็นอาการแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับก็คือแบบสุดฤทธิ์อกหักสุดฤทธิ์ตอนโตแล้วก็ตอนวัยรุ่นเราก็อกหักอีกแบบนึงมีความเจ็บอีกแบบนึงมันจะรุนแรงตอนเป็นผู้ใหญ่ก็อกหักเหมือนกันเจ็บเหมือนกันแต่ว่ามีสติสัมปชัญญะมากขึ้นแต่ก็เลยเก็บความรู้สึกนั้นมาเขียนเป็นเพลงมันยังมีอีกเพลงนึงนะครับที่ยังอยู่ในอารมณ์นั้นอยู่นะครับเป็นอารมณ์ของจิโก้คือคำว่าจิโก้เนี่ยมันไม่ใช่อันธพาลจิโก้นี่เป็นคนที่กล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับในสิ่งที่ตัวเองคิดอาจจะไม่ถูกคนอื่นบ้างเป็นแค่เป็นคนที่พูดตรงดีกว่านะครับมันก็เลยเป็นที่มาของเพลงเนี้ยนะครับจิโก้กลับใจนะครับเป็นซิงเกิลใหม่